สวัสดีครับผมบอยสมภพครับสวัสดีครับพี่หนึ่งนรงค์วิทย์ครับจริงๆพี่ก็รู้จักบอยจากเอ่อเพลงซีรีส์วายนี่แหละอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเขาก็เป็นนักร้อง listening เจนใหม่ของยุคนี้นะครับแล้วก็ที่ชื่นชมเลยก็คือแบบไม่ใช่ร้องอย่างเดียวเขาก็แต่งเพลงเองได้ด้วยอะไรเงี้ยพี่ก็แบบเด็กคนนี้มันเก่งเนาะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบเป็นตัว listening ที่แบบมีคุณภาพแล้วก็พี่ว่านอกจากบอยทำงานได้เองแล้วบอยก็ยังถ่ายทอดออกมาได้แบบมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีซิกเนเจอร์ของตัวเองในการร้องแล้วก็การแต่งเพลงด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าวันนี้เป็นการร่วมมือกันระหว่างพี่เนาะซึ่งแต่งเพลงแบบสายเมนสตรีมมาทั้งชีวิตอะไรอย่างเงี้ยวันนี้มาได้ร่วมงานกับรุ่นน้องซึ่งจริงๆอ่ะมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นพี่ว่าเป็นคอมบิเนชันที่พี่สนุกเพราะรู้สึกว่าเราไม่ได้ทำอะไรแบบนี้มานานแล้วเราแบบไม่จริงๆงานสำหรับตอนบอยชวนพี่รู้สึกว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็นงานใหญ่คือพี่แบบว่าอยากไปอยู่ในพื้นที่ที่มันแบบเป็นเพลย์กราวด์ของคนรุ่นใหม่ของเด็กรุ่นใหม่พี่รู้สึกเราสนุกเรารู้สึกตื่นเต้นอ่ะพี่รู้สึกตื่นเต้นเพราะจริงๆเนี่ยเพลงนี้เนี่ยนอกจากพี่มาลองฟีดแล้วเนี่ยก็มาช่วยแต่งด้วยในท่อนที่พี่ร้องเองอะไรอย่างเงี้ยก็โอ้ยพูดแล้วจะน้ำตาจะไหล ก็คือแบบรู้สึกเป็นเกียรติมากเพราะว่าคือพี่หนึ่งก็คือเป็นไอดอลอยู่แล้วสำหรับนักแต่งเพลงทุกคนด้วยผลงานพี่หนึ่งอ่ะก็คือทุกเพลงที่พี่หนึ่งทำไว้ในยุคนั้นในยุคจนถึงตอนนี้ด้วยนะครับไม่ใช่ยุคเก่าจนถึงปัจจุบันเนี่ยเป็นเพลงที่บอยฟังแล้วบอยก็ชอบโดยเฉพาะเพลงอะไรอ่ะอยู่คนเดียวก็ดีเหมือนกันไม่เปลืองหัวใจชอบมากรู้สึกว่าเพลงมันใช่อ่ะมันเป็นเพลงที่แบบฟังแล้วเรารู้สึกว่าแบบมันดีมากสำหรับบอยแล้วก็ขอบใจนะของแพรวซึ่งเป็นเพลงที่แบบอย่างที่เขาบอกว่าจากพี่หนึ่งเคยสัมภาษณ์ว่ามันสองแง่สองงามว่าแบบว่าขอบใจนะกับขอบใจนะซึ่งคือแบบประชดหรือว่าขอบใจจริงๆอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันการเขียนเพลงที่แบบที่คูลมากเลยรู้สึกว่ามันเลยกลายเป็นเหมือนกับว่าไปแล้วกลายเป็นคนที่เขียนเพลงแล้วแบบแอบแบบมีทวิสต์รู้สึกว่าอยากเอากิมมิกเนี้ยใส่ลงไปในทุกเพลงว่าเพลงบอยจะไม่แบบว่าตรงไปทิศทางเดียวจะมีทวิสต์ไปคิดว่าบอยได้รับอิทธิพลจากพี่หนึ่งใช่ครับแล้วก็พี่หนึ่งทำเพลงละครด้วยแล้วคือบอยก็ทำเพลงละครถึงมันจะเป็นวายแต่ว่าคือบอยก็ได้รับแรงบันดาลใจแบบเยอะมากๆจากพี่หนึ่งครับดีใจจังที่แบบว่ามีรุ่นน้องเห็นพี่เป็นแบบอย่างอะไรอย่างเงี้ยมาอัดเพลงที่มีชื่อว่าพี่ครับผมเจ็บนะครับก็เป็นเพลงแรกที่เราได้ทำร่วมกันทำงานร่วมกันนะครับในแบบรูปแบบใหม่กว่าเดิมจากที่เมื่อก่อนคือแบบพี่เคยชวนบอยมาร้องเพลงของพี่อะไรอย่างเงี้ยในเพลงละครอะไรเงี้ยแต่ครั้งนี้เนี่ยมันก็พี่ก็ตื่นเต้นเนาะที่บอยแบบชวนพี่มาแบบเฮ้ยพี่หนึ่งลองมาแบบร้องฟีทให้หน่อยอะไรเงี้ยเขารู้สึกแบบเป็นนักร้องรุ่นใหม่คนแรกเลยที่ชวนพี่มามาทำมาร่วมสนุกอะไรอย่างนี้ด้วยพี่รู้สึกว่าแบบไม่ต้องคิดมากเลยก็รู้สึกว่าอยากมาทำอะไรสนุกกับน้องๆอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งชื่อของเพลงเนี่ยคอนเซปต์มาจากพี่หนึ่งเลยพี่หนึ่งพูดคำว่าพี่ครับผมเจ็บมันแบบสะดุ้งอ่ะมีสะดุ้งนิดนึงพี่รู้สึกว่าแบบแต่ว่ามันก็เป็นการตั้งชื่อเพลงเนาะที่ทำให้แบบเรียกความสนใจคนน่ะคือก็เป็นแบบคาแรคเตอร์พี่อยู่แล้วที่แบบสมัยก่อนพี่แต่งสลิปเลตอ่ะมันก็จะมีเพลงหนึ่งคือเพลงเรื่องบนเตียงชื่อเพลงก็แบบเฮ้ยเอาเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยพี่บอกบอยอันนี้สิพี่รู้สึกว่าแล้วมันเป็นคอนเซปต์ด้วยแล้วเดี๋ยวพอเราคลี่คลายในเนื้อมันก็จะเป็นอะไรที่แบบน่ารักดีน้องมาปรึกษาพี่อะไรอย่างเงี้ยครับเป็นเรื่องราวของแบบมีน้องคนนึงมาปรึกษารุ่นพี่ว่าแบบต้องเจ็บคนเราเนี่ยจะเจ็บกี่ครั้งถึงจะได้เจอรักแท้พี่ก็แบบว่าพี่ก็บอกว่าพี่ประสบการณ์เยอะพี่ก็เคยโดนมาก่อนเนาะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยตอบได้แต่การที่แบบเราจะตอบแบบคือตอนแรกพี่ก็หนักใจนะว่าพี่จะแต่งยังไงในท่อนที่พี่ร้องอะไรอย่างเงี้ยเราจะวางตัวเราเองยังไงในท่อนที่เราร้อง
เราโตกว่าเราควรไม่ฟูมฟายเนาะ แต่ความจริงก็คือความจริงคือฟูมไฟล์ไหมครับ ฟูมนิด ไป แต่ว่า แต่ในเพลงคือไม่ แต่ว่าในบทบาทในเพลงไม่ใช่ไงบทบาทในเพลงรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องมาแบบเนี่ยแหละพี่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเฮ้ยเราก็ต้องคูลอ่ะพี่ก็ต้องมาแบบเฮ้ยปลอบน้องแล้วก็ให้ข้อคิดด้วยว่าเฮ้ยอย่าลืมสิคนที่เราควรต้องรักน่ะคือตัวเราเองนะมันเป็นซิกเนเจอร์พี่เหมือนกันว่าแบบเวลาเราเขียนเพลงเราก็อย่างน้อยเนี่ยก็ต้องสะกิดใจคนฟังนิดนึงว่าเฮ้ยอย่าลืมสิว่าเรามัวแต่ไปรอเอาใจคนอื่นว่าจะมีใครรักเราไหมแต่สุดท้ายเราลืมรักตัวเองเฉยอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเนี่ยพี่ว่ามันก็เป็นแง่คิดแล้วพี่แบบพอวางตัวเองในเพลงได้หาทางออกให้ตัวเองได้ก็รู้สึกว่าเฮ้ยโล่งพอตอนแรกแอบเครียดเหมือนกันว่าแบบแล้วเราจะมายังไงวะเราจะวางบทบาทตัวเองในเพลงนี้ยังไงพอหาทางได้มันก็คลี่คลายก็คือตอนแรกบอยเขียนโครงมาก่อนก็คือเขียนในพาร์ทของบอยในพาร์ทของน้องว่าน้องรู้สึกแบบนี้อกหักแบบนี้ต้องเจ็บจะกี่ครั้งปุ๊บปั๊บก็เลยส่งให้พี่หนึ่งสวยต่อว่าพี่หนึ่งตอบว่าอะไรแล้วก็ส่งให้พี่หมู่นะครับพี่หมู่ไปทำเป็นฝ่ายผลิตดนตรีในครั้งนี้คือเมื่อก่อนอ่ะบอยอ่ะไม่กล้าเป็นนักแต่งเพลงไม่กล้าใช้อาชีพนี้เพราะว่ามันไม่มีแบบอย่างที่จะให้เราแบบทุ่มเทกับด้านนี้แล้วมีชีวิตแบบอยู่ได้อ่ะแต่พี่หนึ่งคือคนนั้นจริงหรอพี่หนึ่งแบบมีชีวิตที่แบบพี่หนึ่งมีบ้านสวยๆคือพี่หนึ่งแบบเป็นคนที่มีชีวิตอยู่ด้วยความรักที่พี่หนึ่งทำมาแบบพี่หนึ่งทำให้แบบรุ่นน้องอย่างเราอ่ะแบบมีกำลังใจใช่เรารู้สึกว่าเฮ้ยการให้เราทำในสิ่งที่เรารักกับพี่มันแบบมันสามารถวันหนึ่งมันเป็นอาชีพแล้วมันทำให้เราอยู่ได้อะไรเงี้ยใช่แล้วก็พี่อยากให้บอยมองในมุมของเส้นทางการเป็นนักแต่งเพลงด้วยแบบอะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะอย่างพี่ตอนที่เป็น nobody อ่ะเป็นนักแต่งเพลงที่แบบตอนที่เริ่มทำตอนเริ่มต้นน่ะตอนทำอัลบั้มซิลิเกตอนเริ่มต้นน่ะของเราอ่ะเรายืนอยู่ท้ายแถวอ่ะเราเป็นนักแต่งเพลงที่แบบยืนอยู่ท้ายแถวอ่ะแต่ทุกอย่างก็เกิดขึ้นได้นะวันหนึ่งแบบเฮ้ยเมื่อเราทำงานที่เรารักเราหาแทร็กที่เราเจอร่องที่เราเจอแล้วเราแบบเราเจอโอกาสอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบมันเกิดขึ้นได้แล้วก็มันสามารถเกิดขึ้นได้กับชีวิตบอยด้วยอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าการที่เราทำงานเป็นนักแต่งเพลงแล้วมีการยอมรับพี่ว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการยอมรับของคนฟังเป็นการยอมรับของเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนร่วมวงการด้วยกันเองอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็แบบขอเป็นกำลังใจให้กับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเส้นทางของการเป็นนักร้องนักแต่งเพลงบอยด้วยนะครับแล้วก็จะคอยติดตามดูการเจริญเติบโตของบอยขึ้นไปเรื่อยๆเนาะพี่ก็แบบอยู่ในเจนที่แบบเป็นเวฟขาลงแล้วก็ต้องส่งต่อให้รุ่นน้องเจนใหม่เวฟใหม่ขึ้นมาเขาเรียกว่าอะไรขึ้นมาทำงานดีๆให้กับวงการเพลงอีกต่อไปเนาะแล้วพี่ก็จะกลับกลายวันหนึ่งพี่ก็กลับกลายเป็นคนฟังแล้วพี่ก็จะมาคอยชื่นชมแบบผลงานใหม่ๆของรุ่นน้องๆอย่างบอยหรืออย่างคนอื่นๆอะไรเงี้ยครับก็จะติดตามนะครับถ้าตลาดซึ่งคือพี่หนึ่งอ่ะพูดดีเนาะวันนี้พูดดีแต่รู้ไหมว่าสิ่งที่ดีกว่าคือพี่หนึ่งอ่ะไม่ได้พูดแค่ซัพพอร์ตนะอะไรเงี้ยแต่พี่หนึ่งอ่ะทำให้บอยจริงๆไงพี่หรอคือพี่หนึ่งแบบมันซัพพอร์ตแล้วต้องซัพพอร์ตจริงๆคือพี่แบบพี่แอคชั่นกับมันแล้วบอยรู้สึกว่าแบบคือมันเหมือนไม่น่าเชื่อว่าสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นกับบอยเข้าใจว่าพี่เป็นคนที่แบบถ้ารับปากใครแล้วก็พี่ก็ทำแล้วก็ทำมันจริงจังอะไรอย่างเงี้ยคือแบบอยากจะช่วยน้องก็คือช่วยจริงๆอ่ะเพราะว่ารู้ว่าพี่หนึ่งไม่จริงพี่หนึ่งไม่จะเป็นต้องช่วยบอยก็ได้อะไรเงี้ยแต่พี่หนึ่งก็ทำเพราะว่าแต่น้องก็เคยช่วยพี่มาหลายงานแล้วไงในตอนนั้นที่บอยไม่สบายแล้วก็บอยมาช่วยร้องเพลงละครให้พี่ก็ประทับใจเนาะคือคนเรามันจะมีจุดที่ประทับใจซึ่งกันและกันในการทำงานรู้สึกว่าตอนนั้นเขาแบบเขาไม่สบายมากเลยอ่ะแต่เขาต้องรีบมาร้องเพลงให้เราอ่ะเราประทับใจอ่ะคนเรามันต้องมีจุดที่แบบซื้อใจกันอ่ะมันจะมีจุดที่เราซื้อใจกันรู้สึกว่าน้องคนเนี้ยมันซื้อใจเราได้นะมันตกเราได้เนาะอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบเรื่องแค่นี้เนี่ยบอยชวนพี่มาร้องฟีเจอริ่งช่วยแต่งด้วยทำไมเราจะทำให้น้องคืนกลับไม่ได้วะอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบอย่าร้องไห้เนาะ
จริงๆเป้าหมายของบอยก็คือไม่มีอะไรมากบอยแค่อยากสร้างงานศิลปะออกมาให้ทุกคนมีความสุขแค่นั้นเลยครับแล้วก็ได้มีโอกาสได้หาประสบการณ์จากพี่หนึ่งด้วยว่าพี่หนึ่งทำงานยังไงบอยก็อยากมีประสบการณ์แล้วก็บอยเชื่อว่าเพลงนี้จะเป็นอีกหนึ่งเพลงที่แบบทุกคนจะต้องชอบกันครับผมก็ในมุมของพี่รู้สึกว่าพี่ว่าเพลงนี้มันไม่ใช่แบบฟังเพราะอย่างเดียวเนาะคือเนื้อหาดีๆถ้าฟังดีๆมันก็จะให้ข้อคิดในมุมของการรักตัวเองด้วยพี่ก็อยากให้แบบน้องๆที่แบบเป็นแฟนเพลงของบอยหรือคนที่ติดตามเพลงของบอยก็เวลาแบบไปเจออะไรมาแย่ๆอย่างเงี้ยก็แบบมาฟังเพลงนี้แล้วก็อาจจะรู้สึกดีกลับไปก็ได้อย่างน้อยเนี่ยเพลงนี้มันก็ไม่ใช่แบบฟังแล้วผ่านมันก็จะให้แง่คิดให้กำลังใจอะไรเงี้ยครับก็เป็นอีกหนึ่งเพลงเนาะที่อยากให้ทุกคนแบบช่วยกันฟังเนาะแล้วก็สนับสนุนบอยด้วยในการทำอัลบั้มครั้งนี้เนาะอย่างน้อยพี่ก็เป็นหนึ่งแรงในการช่วยซัพพอร์ตแล้วครับขอบคุณพี่หนึ่งมากเลยครับจากใจไวเลยครับพี่ขอบคุณครับก็ตอนนี้นะครับเพลงพี่ครับผมเจ็บนะครับได้ปล่อยออกมาให้ทุกคนได้ฟังแล้วนะครับสามารถฟังเพลงพี่ครับผมเจ็บได้แล้วทุกช่องทางทุก Music Streaming นะครับแล้วก็อย่าลืมเข้าไปดู MV ใน YouTube ด้วยนะครับขอบคุณครับพี่ครับผมเจ็บตรงไหนตรงที่หัวใจอยากรู้เราต้องเสียใจกี่ครั้งต้องผิดหวังอีกนานเท่าไหร่ฟ้าถึงจะยอมให้ผมได้เจอเราแท้มีคนนั้นอยู่จริงหรือไม่มีใครเลยก็แล้วแต่อย่างน้อยยังมีคนหนึ่งให้รักเขาคนนั้นไม่ใช่ใครก็คือตัว